ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาปากโพงอาจจะมีข้อจำกัดผิดศีลบ้างอะไรบ้างจะทำยังไงดีมีทางแก้ไหมมีนะไม่น่าเชื่อว่าพระเจ้ามีทางแก้เอาไว้สำหรับผู้ที่ยังศีลบกพร่องนะพระองค์แบ่งมนุษย์เนี่ยเป็น10 จำพวกในบุคคล10 จำพวกเนี่ยมีอยู่5 กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเป็นพวกทุศีลนะทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน5 กลุ่มเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มละ2 พวกฟังกับพวกไม่ฟังนะพวกฟังกับพวกไม่ฟังทั้ง2 กลุ่มเลยจึงเป็นบุคคล10 จำพวกไอ้พวกฟังเนี่ยจะรอดไอ้พวกไม่ฟังเนี่ยไม่รอดนะพวกฟังนี่คือยังไงคุณสมบัติเขาคือเขากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือเขาได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยนี่5 คุณสมบัติ5 คุณสมบัตินี้ใครมีแม้จะทุศีลก็ตามหรือมีศีลก็ตามหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านก็ตามพวกนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมนะนี่วิธีเอาตัวรอดพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเพื่อให้โอกาสคนทุกประเภทได้หลุดพ้นแต่ละคนเนี่ยมีอินทรีย์5ที่ไม่เท่ากันศรัทธาไม่เท่ากันวิริยะสติสมาธิปัญญาไม่เท่ากันถ้าใครไปทางตรงนี้ตันพระพุทธเจ้าบอกทางเลี้ยวให้นะไม่ต้องกลัวมีวิธีแก้นะเราราคะกล้าเรามักโกรธเราฟุ้งซ่านแก้ด้วยสุตตะตัวนี้แก้ได้แต่ต้องแก้แบบไหนสุตตะแบบไหนแบบฟังมากๆฟังเนืองๆนะคือการกระทำกิจด้วยการฟังด้วยการเป็นพหูสูตรคือฟังมากฟังบ่อยและทำความเข้าใจนั่นเองคือแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนะได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคืออย่างน้อยโยมต้องได้สมาธิบ้างนะสมยวิมุตติคือได้สมาธิชั่วครั้งชั่วคราวนิดๆหน่อยๆต้องได้บ้างแล้วตัวที่5สุดท้ายคือรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลเนี่ยคือต้องรู้ลึกซึ้งถึงขนาดว่าหลุดยังไงอย่างเช่นถ้าโยมศึกษาไปเรื่อยๆโยมจะรู้ว่าการทุศีลหรือการมีศีลเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดโยมจะฆ่าสัตว์โยมคิดก่อนไหมคิดโยมจะขโมยโยมคิดก่อนไหมคิดนี่แหละมูลเหตุของศีลมาจากตัวคิดและถ้าโยมสามารถกำจัดความคิดได้ไม่ให้เกิดศีลไม่ต้องพูดถึงเพราะโยมมาเล่นตัวบนแล้วดังนั้นสัมมาสังกัปปะเนี่ยดำริชอบคือทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆเนี่ยศีลไม่ต้องพูดถึงศีลมาเองศีลมาเองเพราะโยมไม่คิดอกุศลข้อปฏิบัติกายวาจาจะผิดไม่ได้มันไม่ผิดมาแต่ความคิดนะดังนั้นถ้าใครสามารถคุมความคิดตัวเองได้มีอำนาจเหนือความคิดโดยทำให้ความคิดอกุศลไม่เกิดเลยพระองค์เรียกมีชื่อมอบให้ว่าเรียกอภิพายตนะเป็นผู้ครอบงำอายตนะได้นะไม่ให้อกุศลในใจเกิดเลยนะค่อยๆศึกษาไปอาตมาว่าสนุกศึกษาคำพระศาสดาแล้วสนุกได้ความรู้มากมายนะแล้วเราจะมีวิธีเอาตัวรอดได้ที่สำคัญนะเจ้าสรการนี้เมาเหล้านะแล้วพระเจ้าพยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันนะตอนช่วงตายเพื่อนสรการนี้บอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็เป็นโสดาบันกันหมดละสินะพระพุทธเจ้าอาศัยอะไรพระองค์ก็บอกเหตุผล2 ขยักแรกบอกว่า
สรการนี้เจ้าสรการนี้เนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานใครมีคุณสมบัติแบบนี้จะพยากรณ์ว่าไปสู่วินิบาตนั้นไม่ได้นะนี่คุณสมบัติที่หนึ่งและก่อนตายพระองค์บอกสรการนี้สมาทานซึ่งสิกขาก่อนสิ้นพระชนครบคุณสมบัติโสดาบันพอดีเลยพระองค์จึงพยากรณ์เจ้าสรการนี้ผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์มาเกือบตลอดชีวิตนั้นว่าเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเห็นไหมเราลองไปดูพระสูตรสรการนี้นะแล้วก็เก็บรายละเอียดอ่านในตรงนี้ให้ดีเราก็จะได้กำลังใจว่ามันยังมีวิธีแก้มีหนทางออกของคนที่ทุศีลหรือมีศีลก็ตามหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านเนี่ยการมารู้คำศาสดาของเรามีประโยชน์อย่างนี้นะไม่ใช่ว่าอาตมาจะให้บวชกันหมดนะไม่ต้องอยู่เป็นฆราวาสนี่แหละแต่เป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดได้และเราก็ได้โภคทรัพย์มาโดยธรรมได้เฟื่องฟูด้วยยศและมิตรสหายได้นะด้วยคุณธรรมที่พระองค์บอกนะ5ประการหรือ4ประการ4ประการเนี่ยตัดสุตตะไป1อันทำแค่4ข้อก็ได้แล้วศรัทธาศีลจาคะปัญญา4ข้อจะได้ทำ4ประการอันน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกคือโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์นี้คือธรรม4ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกเกิดขึ้นเพราะธรรม4ประการคือศรัทธาศีลจาคะปัญญา4ข้อนี้เท่านั้นเองเห็นไหมง่ายๆนะคนเราเจริญทั้ง2ทางได้ไหมพระเจ้าบอกได้โยมเจริญทั้งทางโลกมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีเงินทองนะมีบริษัทบริวารแล้วเป็นอริยบุคคลด้วยพระเจ้าบอกได้นะสามารถทำได้ในพระสูตรที่พระองค์บอกว่าให้สร้างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา5อย่างอีกเหมือนกันแต่เพิ่มสุตตะเข้าไปอีก1อันนะบุคคลนี้เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบริสุทธิ์แห่งทรัพย์อันเต็มขนาดนะเจริญด้วยสัตว์4เท้ามีไหมพระสูตรขึ้นหรือยังเห็นนะเจริญด้วยนาและสวนเจริญด้วยทรัพย์ข้าวเปลือกบุตรภรรยาทาสกรรมกรที่เต็มขนาดแห่งบุรุษเจริญด้วยสัตว์4เท้าแล้วก็เจริญด้วยอะไรศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมโลกก็เจริญด้วยธรรมฝ่ายธรรมะก็เจริญด้วยเห็นไหมเอา2อย่างยังได้เลยใครอยากจะบวชก็ไม่ขัดใครยังไม่อยากบวชอยากเป็นอย่างเดิมแล้วก็หลุดพ้นด้วยก็ทำได้เนี่ยเราเลือกนโยบายชีวิตเราได้เลยและถ้าเรารู้คำศาสดามากเนี่ยเราเลือกเกิดได้ด้วยอยากเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลข้าบดีมหาศาลผู้เจ้าบอกวิธีทำให้เสร็จเลยถ้าเธออยากเกิดเป็นข้าบดีมหาศาลเธอต้องทำตัวยังไงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเธอจะต้องทำยังไงยังมีบอกไว้เลยนะจักรวรรดิวัตรนะวัตตระของพระเจ้าจักรพรรดิเธอสร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้นะเธอจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเธอสร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้นะเธอจะได้เป็นท้าวสักกะเทวราชเนี่ยเท่ากับเราเนี่ยเลือกเกิดได้เพราะเรามีสุตตะนั่นเองสมัยก่อนเราจะฟังมาว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ใช่เลือกเกิดไม่ได้ถ้าเธอไม่มีสุตตะของตถาคตคติของเธอจะเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาปลายลงบางคราวตกเอาท่ามกลางลงสเปะสปะเลือกเกิดไม่ได้อันนี้ใช่
นะแต่พอมีสุตตะของตถาคตปุ๊บเนี่ยสบายแล้วโยมวางนโยบายชีวิตโยมได้เลยนะนี่คือประโยชน์ทีนี้มีใครอยากซักถามข้อสงสัยอะไรไหมเชิญได้นะก็พยายามสรุปคร่าวๆมานะเวลาที่จะให้เราเข้าใจทั้งหมดนะคงไม่พอหรอกคงค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะนมัสการถามพระอาจารย์ครับ คือมีคำพูดที่ว่าศาสนาพุทธจะดำรงอยู่ได้ด้วยพุทธบริษัททั้งสี่แต่ตอนนี้นะครับประเทศไทยมีแค่3พุทธบริษัทจะมีผลอย่างไรต่อการดำรงของพุทธศาสนาครับก็เล่นถามก็ตรงนี้ไม่ยากเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยคำนึงถึงหมู่มนุษย์ทั่วโลกไม่ได้คำนึงถึงแต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะเพราะว่าบริษัท4ของพระองค์เนี่ยมีกระจายไปทั่วโลกนะในประเทศอื่นก็มีบริษัทที่เหลืออยู่เหมือนกันนะอย่างนี้นั้นก็คือช่วยกันได้นะแสดงว่าคำพูดนี้เป็นพุทธวจนะใช่ไหมครับเป็นอยู่ท่านเปล่งออกมาเป็นอยู่ใช่ครับใช่แล้วความดำรงความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมเนี่ยพระองค์บอก4อย่างอันดับแรกเนี่ยพระองค์ชี้มาที่ตัวบทพยัญชนะบทพยัญชนะต้องถูกมีความหมายถูกนะพยัญชนะถูกต้องอรรถะก็ต้องถูกต้องมีนัยยะถูกต้องนี่เป็นข้อแรกเลยนะนี่ปัญหาเนี่ยข้อแรกเนี่ยเรายังมีไม่ชัดมีเหมือนกันพระไตรปิฎกก็อย่างที่บอกมันมีคำแต่งหมายปนอยู่ด้วยนะเรายังไม่มีแบบเพียวๆล้วนๆซึ่งมันทำให้การศึกษาการอ่านเนี่ยต่อเนื่องนะตรงนี้ก็ไม่ยากค่อยๆทำไปได้นะอันที่สองเนี่ยภิกขุต้องอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนด้วยความครบหนักแน่นนะอันนี้อยู่ที่ตัวภิกขุละข้อที่สามเนี่ยคนที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไปดังนั้นการถ่ายทอดต้องถ่ายทอดคำใครคำตถาคตเป็นข้อที่3ข้อ1กับ3เนี่ยเป็นเรื่องสุตตะเลยที่1สุตตะต้องถูกนะข้อมูลต้องถูกและข้อ3คือต้องขยันเผยแผ่ออกไปส่วนข้อ4พระองค์บอกว่าภิกขุเถระคือบวชนาน10 ปีขึ้นไปเนี่ยต้องไม่เป็นผู้นำในทางสามต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรมต้องปรารภความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ4ข้อแค่นั้นเองพระสัทธรรมตั้งมั่นแน่นอนดังนั้นเวลาเราต้องการให้พระสัทธรรมตั้งมั่นเนี่ยไม่ต้องไปคิดเองไม่ต้องไปคิดใหม่เลยทำยังไงจะให้พุทธประสงค์เป็นจริงอันดับแรกเนี่ยบทพยัญชนะถูกความหมายถูกเนี่ยทำตรงนี้ก่อนตำรับตำราที่เป็นคำศาสดาล้วนๆเป๊ะๆไม่เอาคำคนอื่นมาปนเลยเนี่ยขอให้มีก่อนแล้วกันในโลกเนี้ยในโลกเนี้ยยังไม่มีนะเพราะนั้นถ้าใครสามารถทำได้รวบรวมทั้งชีวิตได้เนี่ยนี่คือสุดยอดเลยและต่อมาก็คือขยันถ่ายทอดออกไปเพราะมีอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกเลยว่าคำของตถาคตเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำศาสดานะพวกมนของมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเนี่ยปิดบังจะรุ่งเรืองเปิดเผยจะไม่รุ่งเรืองนะเพราะเวลาตรวจสอบโดยคำพูดแล้วเนี่ยมันจะรู้ว่ามันไม่จริงนะเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เปิดเผยคำศาสดามากๆเปิดเผยมากๆแล้วจะรุ่งเรืองเองดังนั้นหน้าที่เราก็มีแค่เปิดเผยส่วนใครศรัทธาไม่ศรัทธาอันนั้นเรื่องของอินทรีย์ของเขาเรามีหน้าที่เผยแผ่ไปและคนเผยแผ่คำพระพุทธเจ้าเปิดเผยคำพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เรียกว่าเป็นรัตนะ5แก้ว5ประการที่หาได้ยากในโลกหายากนะคนประกาศคำศาสดาล้วนๆเนี่ยมีไม่เยอะและเป็นแก้วที่สว่างไสวด้วยที่ถามคำถามนี้ก็เพราะว่ามีผู้หญิงอยู่เยอะนะครับ
ก็มันจะเป็นหนทางหนึ่งอาจจะชี้ให้เขาทำไมคำนึงถึงสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงการหลุดพ้นนี้นะครับแล้วก็พอจะมีทางแก้อย่างไรได้บ้างครับที่จะให้ในประเทศไทยนี่สามารถบวชเป็นภิกษุณีทางแก้เนี่ยเนื่องจากปัญหาในพุทธศาสนาเนี่ยมีเยอะเวลาเราจะแก้ปัญหาตอนเนี้ยมันจะติดปัญหาคือแต่ละคนใช้คำตอบในการแก้เนี่ยไม่เหมือนกันยังไม่อิงไปที่พระพุทธเจ้าจะอิงไปแค่อาจารย์นี้บอกอย่างนี้อาจารย์นี้บอกอย่างนี้อาจารย์นั้นบอกอย่างนั้นแก้ไม่มีทางได้จะแก้ปัญหาใดก็ตามอันดับแรกขอให้ทุกคนเนี่ยยอมรับพระพุทธเจ้าก่อนว่าทุกปัญหาจะขอแก้จากพระพุทธเจ้าได้ไหมถ้าหลักการนี้ยืนมั่นจบแน่นอนแก้ได้ทุกปัญหาเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบไปหมดแล้วทุกปัญหาขอให้ยอมพระพุทธเจ้าจริงเถอะใช่ไหมหลักการเนี่ยตั้งเลยขอใช้พุทธวจนะคำจากปากพระศาสดาเท่านั้นแล้วโยมจะแก้ปัญหาอะไรมีคำตอบหมดพระเจ้าตอบไว้หมดเลยนะครับจบคำถามครับขอบคุณนมัสการ เช่นนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าครับเรียนท่านผู้จัดการศูนย์การทหารพื้นใหญ่กับผมนายวรวิทย์วงศ์สวรรณอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลพบุรีครับบังเอิญได้ถูกชักชวนจากท่านผู้จัดการวันนี้จึงไม่ไปหาหมอ ก็เลยมาที่นี่ จากการฟังเมื่อสักครู่นี้ผมมีความตะขิดตะขวงใจอยู่นิดหนึ่งว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระพุทธวจนะคือคำพูดของพระศาสดาของเราเนี่ยอันไหนเป็นเรื่องจริงอันไหนไม่จริงเรามีองค์ประกอบอะไรที่จะพิจารณาว่านี่คือพระพุทธวจนะประเด็นที่ว่า2,561 ปีหลังจากที่พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยมันมีความเพี้ยนอยู่สูงเพราะฉะนั้นจึงมีองค์กรจึงมีพระสงฆ์หลายรูปหลายองค์เหลือเกินที่อ้างเอาพระพุทธวจนะของพระองค์นี่ก็อ้างเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนถามพระคุณเจ้าว่าจะมีหลักการสังเกตใดแม้กระทั่งคำพูดที่ท่านมาบรรยายในวันนี้ผมก็ยังอิงว่าเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือพระพุทธวจนะจริงของพระองค์ครับสอบถามครับได้ไม่ยากตรงนี้ เราแบ่งการหลักฐานเป็น2ส่วนดีไหมครับส่วนทางโลกกับส่วนทางธรรมครับส่วนทางโลกที่เราเชื่อกันว่าภิกขุต้องห่มจีวรไม่นุ่งเสื้อกางเกงหรือว่าภิกขุทุกวันเนี่ยต้องนั่งสวดปาติโมกข์กันทุกกึ่งเดือนถ้าอยู่4 รูปขึ้นไปความเชื่อเหล่านี้เรามีที่มาที่ไปอย่างไรนั่นก็คือหลักฐานที่มีอยู่ในโลกนั้นหลักฐานที่มีอยู่ในโลกเนี่ยใครมีเอามาเลยเอามาเสร็จแล้วเอามาเทียบเคียงและเก่าที่สุดอยู่ที่ไหนเราก็เลยทำไทม์ไลน์ไว้ให้ไงอย่างที่บอกว่าคำพระศาสดาเนี่ยมายังไงเราก็สงสัยเหมือนกันต่างคนต่างอ้างคำศาสดาเนี่ยมันใช่ไหมนี่เอาแบบหลักฐานแบบโลกก่อนนะว่าในโลกเนี้ยมีคำศาสดาอยู่ตรงไหนปรากฏว่าเวลาเราหาไปในโลกเนี่ยมีหลักฐานเยอะเราก็จะให้ดูว่ามีหลักฐานอะไรบ้างเช่นว่าในของประเทศไทยก็มีบาลีสยามรัฐมีใบลานอักษรขอมมีก้อนศิลาในยุคทวาราวดีที่ลพบุรีและเพชรบูรณ์ที่จารึกปฏิจจสมุปบาทข้อมูลเหล่านี้จะตรงกันหมดแล้วก็ในถ้ำอัฟกานิสถานที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าใบลานนี้แกะสลักเขียนอะไรไว้และเป็นเศษใบลานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลย
ไปทำกันที่นอร์เวย์นักโบราณคดีทั่วโลกไปเรียงข้อมูลตัวนี้นะจนกระทั่งออกมาเป็นแผ่นใบลานนะและมีรอยเขียนนักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปช่วยกันแปลปรากฏว่าตรงกันกับพระสูตรในฉบับสยามรัฐเห็นนะคำพระพุทธเจ้าจะตรงกันจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกทุกคนจะใช้การทรงจำลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะเด่นของการถ่ายทอดคำตถาคตเพราะพระเจ้าจะไม่ให้บัญญัติเพิ่มพระเจ้าบอกเลยภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นนั้นข้อมูลในเนี้ยก็จะมีการบอกในตัวของมันเองว่าทำยังไงจะไม่ให้เสื่อมทำยังไงจะเจริญและจะสังเกตยังไงดังนั้นคำพระพุทธเจ้าตัวเนี้ยจะมีตรงกันทั่วโลกอยู่นั้นพระไตรปิฎกทั่วโลกเนี่ยจะเชื่อมโยงกันหมดการเชื่อมโยงกันเราสามารถตรวจสอบให้เห็นได้แต่ตอนนี้เราไปว่ากันความเก่าก่อนนะดังนั้นความเก่าเนี่ยตรงนี้ก็คือไทม์ไลน์นะอันนี้ประมาณปี 1000 นะแล้วก็เก่าที่สุดก็คือในยุคพระเจ้าอโศกซึ่งจารึกอโศกเนี่ยจะมี3ลักษณะคือก้อนศิลาแล้วก็ในถ้ำแล้วก็เสาหินนะแล้วหลักฐานก็คือมีการบ่งบอกถึงการเผยแผ่คำศาสดาในช่วงยุคพระเจ้าอโศกเนี่ยไปถึง9ตำแหน่งทั่วโลกนะอักษรตรงนี้เป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตนะที่เป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบันและเฉียดพระพุทธเจ้าประมาณ200 กว่าปีแค่นั้นเองที่พระเจ้าปรินิพพานฉะนั้นในโลกนี้ไม่มีหลักฐานอะไรที่เก่ากว่านี้นะและหลักฐานพวกนี้เนี่ยสอดรับไม่ขัดแย้งกันนะนี้อันที่1นะทีนี้ในคำศาสดาเนี่ยศาสดาบอกเลยว่าพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวนั่นคือพระองค์ต้องมาแก้ที่พระองค์ก่อนถ้าคำพระองค์เนี่ยคลาดเคลื่อนจะตรวจยังไงนะพระองค์จะมีการพูดที่ต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกันซึ่งเป็นคุณสมบัติที่2อันแรกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดอันต่อมาคือคำพูดต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกันอันที่3คำต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลนะหลักการตรงนี้พระองค์ก็บอกเลยว่าไม่มีใครในโลกทำได้นี่เป็นการตรวจสอบในแบบโลกุตระดังนั้นเวลาบอกว่าอันนี้คำภาษาลิบุตรตรวจไม่ได้ครับเพราะว่าสาวกคำไม่สอดรับกันอันนี้คำของหลวงปู่องค์นี้ก็ตรวจไม่ได้เพราะไม่รู้ใครเขียนใช่อ้างขึ้นมาได้ทั้งนั้นนะคนก็อ้างได้ว่าเป็นพุทธวจนะคำของพระพุทธเจ้ามีแต่จะขัดแย้งกันเองคำที่แต่งใหม่แล้วอ้างพระพุทธเจ้ามีมากมายซึ่งจะขัดแย้งกับคำพระพุทธเจ้าแต่ถ้าคำพระเจ้าด้วยกันเองจะไม่ขัดแย้งกันคำขัดแย้งกันเช่นเราเจอพระสูตรหนึ่งบอกอายุนรกมีภิกขุถามว่านรกเนี่ยอายุกี่ปีพระเจ้าบอกนับปีไม่ไหวพออุปมาได้ไหมพระเจ้าบอกได้นะอุปมายังไงพระองค์บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่งนะมีอัตรา20 ขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดทุก100 ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1 เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100 ปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมดนี่คือ1 ส่วนอัปพุทธนรกอัปพุทธนรกเนี่ยเป็นนรกที่ตื้นที่สุดมีทั้งหมด10 ชั้นไปจนถึงปัทุมนรกนะถ้าลึกลงไป20 เท่าลึกลงไปอีก20 เท่าไล่20 เท่าไปเรื่อยๆนะปรากฏว่าพระสูตรนี้เล่ม15ไปขัดแย้งกับพระสูตรเล่มที่24เล่มที่24พระสูตรเหมือนกันเลยแต่บอกว่าทุก100,000 ปีหยิบออก1 เมล็ดขัดแย้งกันละฉะนั้นถ้าโยมเป็นคนหยิบเมล็ดงาโยมจะหยิบไม่ถูกว่าจะหยิบ100 ปีหรือหยิบ100,000 ปีใช่ไหม
เล่มที่ 25ขัดอีกเล่ม 25บอกว่าหยิบทุก 1,000 ปี100 ปีแสนปีหยิบออก1เมล็ดนี่คือลักษณะของความขัดแย้งกันนี้อยู่ในบาลีสยามรัฐเราเองซึ่งบาลีขัดไม่ได้ผิดไม่ได้เพราะบาลีเหมือนใช้การทรงจำเหมือนสุดคูณใครท่องสุดคูณผิดเรารู้เลยคนนี้ท่องผิดนะผิดไม่ได้ต้องเป๊ะมากเลยทุกพยัญชนะขออนุญาตถามนิดนึงนะครับว่าบาลีสยามรัฐนี่เป็นเอกสารอยู่ในสยามของเราใช่ไหมครับถูกต้องในสมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่5เป็นผู้ดำริธรรมเราเชื่อตรงนี้เป็นคัมภีร์ของเราเลยใช่ไหมครับณวันนี้ถูกต้องทุกสำนักในประเทศไทยตอนนี้ใช้ตัวบาลีสยามรัฐเป็นตัวอ้างอิงหมดนะทุกคนยิงไปที่ตัวนี้แล้วมาถูกแปลเป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วเข้าใจช่วงประมาณยุครัชกาลที่8รัชกาลที่8มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแต่ละยุคเนี่ยตั้งแต่ร.1 ร.5 ร.8 มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำบาลีสยามรัฐนี่ก็คงจะมาจากตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก234 ปีด้วยใช่ไหมครับถูกต้องใช่แต่ก่อนนั้นก็คือเอามาจากยุครัชกาลที่1ก่อนรัชกาลที่1ได้ทำการสังคายนาใช่เรื่องกับพระพุทธศาสนาก่อนใช่พระสงฆ์200 รูปนะครับโดยการยืมพระไตรปิฎกจากลาวรามันแล้วมานั่งลอกใหม่ซึ่งร.5 ก็บอกเขาก็เคยลอกของเราก็เคยลอกของเขาต่างคนต่างลอกกันไปลอกกันมาคือประเทศไหนเนี่ยล่มสลายพระไตรปิฎกพังถูกเผาหมดเวลากอบกู้บ้านเมืองขึ้นมาได้ก็จะยืมประเทศข้างบ้านมาขอนั่งลอกใหม่กันเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นบาลีสยามรัฐของเราจึงเป็นเอกสารที่เราเชื่อถือว่ามีพระพุทธวจนะอยู่ในนั้นใช่ถูกต้องทั้งหมดไหมครับหรือประมาณ 20-30% ทั้งหมดไหมทั้งหมดเท่าที่ในประวัติศาสตร์มีแต่สำหรับพระไตรปิฎกล่ะครับพระไตรปิฎกก็คือมีส่วนของคำอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะดังนั้นพระไตรปิฎกเนี่ยณวันเนี้ยตัวฉบับสยามรัฐเนี่ยก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละก็จะมีทั้งคำพระพุทธเจ้าแล้วก็คำอธิบายคำพระพุทธเจ้ามีแค่2ส่วนหลักฐานตรงเนี้ยแต่ตัวนี้เป็นคำถามสุดท้ายจากกระผมที่สงสัยอยู่มาตลอดนะครับว่าบาลีสยามรัฐนี่นะครับที่เป็นต้นกำเนิดที่เราได้ยึดถือว่าพระพุทธวจนะอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วพระคุณเจ้าได้นำเอาตรงนี้ออกมาเป็นเอกสารอีกใช่ไหมครับป่าผมจะได้ซื้อหาแล้วครับนมัสการขอบพระคุณครับสอบถามที่มาอยากจะศึกษาพระพุทธวจนะเนี่ยอย่างแท้จริงจริงๆครับนมัสการขอบพระคุณครับเดี๋ยวจะอธิบายตัวอายุนรกนี้ให้ต่อว่าเรามีการตรวจสอบจากพระไตรปิฎกทั่วโลกนะอันนี้เมื่อบาลีสยามรัฐขัดแย้งกันจาก3เล่ม15 24 25บอกไม่เหมือนกันเล่ม15บอกว่าทุก100ปีหยิบเมล็ดงาออก1เมล็ดเล่ม24บอกว่าทุก100,000 ปีหยิบออก1เมล็ดเล่ม25บอกทุก100 ปี1,000 ปีแสนปีหยิบออก1เมล็ดนะตรวจยังไงเราก็ไปดูของอะไรบ้างไล่ไปอันนี้ของฉบับสยามรัฐรูดไปว่ามีฉบับอะไรที่เอามานะของมหาจุฬาของมหาเถรสมาคมของ Wisdom Publication ของอเมริกาโรมันสคริปต์ของพม่าและโรมันสคริปต์ของอินเดียคือวิปัสสนารีเสิร์ชนะเราก็ดึงไปดูเล่ม15 24 25ของพระไตรปิฎกทั่วโลกตรงนี้ที่เรามีอยู่ในมือนะเราตั้งสันนิษฐานว่าอย่างไรสันนิษฐานว่าเราต้องเจอสัก1ประเทศที่3พระสูตรนี้ต้องตรงกันขณะที่ทำการตรวจสอบเนี่ยก็ลุ้นไปด้วยว่าจะเจอไหมนะซึ่งข้อสันนิษฐานนี้สันนิษฐานจากว่าคำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้ดังนั้นจะต้องมี1ประเทศที่ไม่ประเทศใดประเทศหนึ่งละจะต้องไม่100 ปีก็แสนปีละจะต้องตรงกันแหละ3พระสูตรนี้ปรากฏว่าเราก็เทียบเคียงมาไปดูเล่ม15เล่ม15นะวัสสตัสสะเนี่ยแปลว่า100นะบาลีสยามรัฐเนี่ยกับรศ112เนี่ยก็คือเนื้อหาเดียวกัน
ครั้งแรกที่ร.5 ทำเนี่ยเรียกฉบับจปร.สอนสยามรศ112แล้วก็อีกไม่กี่ปีก็ถูกปรับมาเป็นสยามรัฐนะโดยสมเด็จมหาสมณเจ้าเนี่ยเปลี่ยนวรรณยุกต์นิดนึงยุบวัญชการกับยามการเหลือเป็นพินทุนะก็เลยเรียกเป็นบาลีสยามรัฐเป็นอักษรพินทุก็คือเนื้อหาเหมือนกันหมดไม่มีอะไรดังนั้นสยามรัฐเนี่ยใช้100 ปีต่อมาใช้อะไรนะเราเอาระดับประเทศเลยนะระดับประเทศเลื่อนไปแค่นั้นนะของขอมเดี๋ยวหยุดทีละประเทศของขอมก็ใช้100 ปีเลื่อนไปอีกของ Wisdom Publication คือของอเมริกามันมีของ Bali Text Society เนี่ยเขาไม่แปลพระสูตรนี้ของอเมริกาแปลก็คือ100 ปีเหมือนกันโรมันสคริปต์พม่าก็100 ปีโรมันสคริปต์วิปัสสนารีเสิร์ชก็100 ปีนะตรงกันหมดอันนี้ตรงกันหมดนะไปดูเล่ม24ดูเล่มก่อนสิเลขเล่มขยายเลขเล่มเข้าดูเล่ม24อังคุตตรนิกายนะจากนั้นไปดูตารางแรกนะดูเฉพาะบาลีเพราะบาลีคือจุดที่ผิดไม่ได้ภาษาไทยเนี่ยจะแปลคลาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้างบาลีตัวนี้แปลว่า100,000 ปีนะวัสสะสตะสหัสสัสสะนะ100,000 ปีสยามรัฐ100,000 ปีถัดไปของขอมก็100,000 ปีนะของบาลีเทคโซไซตี้100 ปีอเมริกา100 ปีพม่า100 ปีโรมันสคริปต์100 ปีของอินเดียนะเนี่ยถัดไปเล่ม25นะขุททกนิกายของสยามรัฐนะ100 ปี1,000 ปี100,000 ปีนะ100 ปี1,000 ปี100,000 ปีถัดไปของขอม100 ปี1,000 ปี100,000 ปีเหมือนกันบาลีเทคยัง100 ปี Wisdom ไม่แปลนะโรมันสคริปต์พม่ายัง100 ปีโรมันสคริปต์วิปัสสนารีเสิร์ช100 ปีเห็นไหม2 ประเทศ3 เล่มตรงกันเป๊ะขัดแย้งไม่ได้ขอมีประเทศเดียวเราก็ชื่นใจแล้วนี่มีถึง2 ประเทศสรุปว่าของขอมกับเราคลาดเคลื่อนนะเรากำลังมาดูว่าของใครคลาดเคลื่อนของใครที่ยังคงความเป๊ะอยู่ในพระสูตรเดียวกันนี้มีอีกลำดับชั้นของนรกดันสลับกันนะสลับชั้นกลางๆอะตะตะกับอาหาหะนะอะตะตะอาหาหะเล่ม15เนี่ยบอกอะตะตะขึ้นก่อนแล้วหะแต่พอเล่ม24หะขึ้นก่อนแล้วค่อยตะเล่ม25ก็หะขึ้นก่อนตะ24 25เหมือนกันแต่ขัดกับเล่ม15เราก็เช็คอีกพอเช็คคราวเนี่ยนะปรากฏว่านะประเทศที่ถูกเนี่ยเหลือประเทศเดียวคือโรมันสคริปต์พม่า3 เล่มตรงกันวิปัสสนารีเสิร์ชของอินเดียยังพลาดเลยนะลองไปดูคร่าวๆก็ได้นะอันนี้คือเล่ม15ไปดูบาลีนะบาลีตะโตนิรโยหะโหนิรโยเห็นไหมตะก่อนหะถัดไปของขอมก็ตะก่อนหะเหมือนกันนะเราอาจจะอ่านยากไม่เป็นไรนะไปดูเดี๋ยวดูอันข้างบนสินี่ Wisdom Publication ก็ตะก่อนหะเห็นไหมอันนี้ก็ขยายนิดนึงก็จะได้เห็นชัดหน่อยตะโตนิรโยหะโหนิรโยตะก่อนหะอันนี้ล่ะอินเดียล่ะตะโตนิรโยหะโหนิรโยตะก่อนหะนะตรงกันหมดพอเล่ม24ไปดูบาลีนะหะโหนิรโยตะโตนิรโยเห็นไหมหะขึ้นก่อนตะนี่สลับแล้วเห็นไหมลำดับชั้นนรกดันสลับกันเล่ม24ขัดกับเล่ม15นะไปดูของขอมก็เหมือนกันของขอมก็สลับไปดูของอันอื่นนะนี่ดูหัวด้วยหัวเนี่ยของใคร Bali Text Society นะ
หะก่อนตะเห็นนะไปดู wisdom หะก่อนตะฝรั่งก็ผิดเหมือนกันเห็นไหมสลับกันนะไปดูของโรมันสคริปต์พม่าตะโตนิรโยหะโหนิรโยพม่ายังตะก่อนหะเห็นนะนี่แล้วไปดูโรมันสคริปต์ของอินเดียตะโตนิโยหะโหนิโยตรงกันกับพม่ายังตรงใช่ไหมสองพระสูตรตรงกันนะเริ่มตรงกันแล้วเอาไปดูเล่มที่3เล่ม25นะไปดูบาลีสยามรัฐเราหะก่อนตะเห็นไหมหะก่อนตะ24-25ตรงกันไม่ตรงกับ15ตะแล้วหะส่วน24-25หะก่อนแล้วค่อยตะสลับกันไปดูของก็สลับนะหะขึ้นก่อนไปดูต่อมาบาลีเทคก็หะก่อนตะนะโรมันสคริปต์พม่าตะก่อนหะโรมันสคริปต์พม่า3เล่มตรงกันแล้วไปดูของอินเดียไปดันไปสลับเล่ม25หะโหนิรโยตะโตนิรโยสลับเล่ม25เห็นไหมนี่มันต้องเทียบอย่างนี้พิสูจน์กันอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าแน่นอนคำท่านไม่มีทางขัดกันเลยสุดยอดมากนะตรวจได้นะเนี่ยยิ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าสิ่งที่ท่านบอกคำท่านไม่มีทางขัดเนี่ยมันปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทำให้ตรวจสอบได้เร็วแล้วก็ขึ้นโชว์ได้เลยนะเห็นเด่นชัดนะตัวนี้แหละเป็นประโยชน์มากอันนี้ตรวจได้ทุกเรื่องนะหลายเรื่องมากเลยตอนนี้เราตรวจเยอะหลายเรื่องนะอย่างชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเราเคยได้ยินนะว่าชื่อเรียกสิทธัตถะใช่ไหมปรากฏว่าพอตรงนี้เราก็ไม่ได้ไปเจอหรอกนะคนอื่นเจอแล้วมาถามเราว่าใช่ไหมว่าเขาไปเสิร์ชดูเนี่ยในโปรแกรมอีไตที่เรากระจายให้ไปเป็นสาธารณะเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสิร์ชสิทธัตถะมาแล้วเนี่ยมันอยู่แต่ในคำสาวกไม่อยู่ในพุทธวจนะ เราก็เมื่อ 3-4 ปีก่อนน่ะเราฟังแล้วเราก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเราก็เชื่อมาว่าสิทธัตถะคือใช่แต่พอเราไปเสิร์ชตามเขาจริงสิทธัตถะอยู่แต่ในคำสาวกภาษิตหมดเลยนะไม่อยู่ในพุทธวจนะเลยต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่อีกแล้วนะแล้วชื่อผู้เจ้าล่ะชื่ออะไรเราก็เกิดข้อสงสัยต่อก็สืบค้นกันต่อว่าผู้เจ้าชื่ออะไรพระองค์เคยบอกชื่อพระองค์เนี่ยบอกมีเป็น10ชื่อนะแล้วชื่อที่แบบลักษณะที่เด่นชัดน่ะเวลาท่านบอกว่าพ่อท่านชื่ออะไรแม่ท่านชื่ออะไรท่านก็ไม่ยอมบอกชื่อท่านอีกท่านบอกว่าแต่โคตรคือตระกูลว่าโคตมะโคตรไม่บอกชื่ออีกปรากฏว่าไปเจอในพระสูตรที่ปัญจวัคคีย์เนี่ยเรียกพระพุทธเจ้าโอ้โหฟลุกมากเลยส่งอาสากระจายกันหาว่าซ่อนอยู่ในไหนซ่อนอยู่ในไหนคือท่านไม่ได้บอกตรงๆไงพอท่านไปเจอปัญจวัคคีย์เนี่ยปัญจวัคคีย์เรียกพระเจ้าว่าโคตมะและอาวุโสพระเจ้าบอกปัญจวัคคีย์อย่าเรียกเราโดยชื่อและโดยคำว่าอาวุโสเห็นนะดูดีๆนะปัญจวัคคีย์เรียกพระเจ้าว่าโคตมะนะกับอาวุโสแล้วพระเจ้าบอกว่าอย่าเรียกเราโดยนามและโดยคำว่าอาวุโสล็อก2อันคืออาวุโสตรงใช่ไหมแล้วคำว่าโคตมะที่ปัญจวัคคีย์เรียกเนี่ยพระเจ้าใช้คำว่านามหรือนามะนะอันนี้เราเช็คในบาลีดังนั้นแสดงว่าชื่อพระพุทธเจ้ายอมรับว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยที่เรียกมาเนี่ยคือนามของพระองค์นี่เราเช็คกันอย่างนี้ต้องเอาจากปากพระพุทธเจ้าว่าที่พระพุทธเจ้าพูดจริงๆว่าอันเนี้ยนามของท่านเนี่ยมีไหมโดยบาลีไปเจอในพระสูตรนี้นั่นเองอย่าเรียกเราโดยนามหรือโดยคำว่าอาวุโส
ปัญจวัคคีย์เรียกโคตมะกับอาวุโสแล้วพระเจ้าปฏิเสธอย่าเรียกเราอาวุโสนะอย่าเรียกเราโดยนามนะนามคู่กับอันนี้คือโคตมะดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยชื่อพระองค์ก็คือโคตมะหรือภาษาไทยคือโคดมพระโคดมนั่นเองนะเท่ากับว่าชื่อของท่านกับโคดของท่านเนี่ยตรงกันเป็นไปได้ไหมเราก็เช็คต่ออีกชื่อคนเราน่าจะชื่อหนึ่งนามสกุลน่าจะอีกชื่อหนึ่งนะปรากฏว่าพระพุทธเจ้าของเราเองเล่าอดีตพระพุทธเจ้าตั้งแต่91 กลับที่แล้วว่าพระนามวิปัสสีนะ31 กลับที่แล้วพระนามสิกขีนะเวสสภูถัดมาเลยมาถึงพระเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะนามสกุลท่านกัสสปะโคตชื่อกับสกุลตรงกันก็แสดงว่าเป็นฐานะที่เป็นไปได้ว่าพระพุทธเจ้าของเราชื่อกับตระกูลเนี่ยตรงกันเหมือนกันคือโคตมะโคตกับชื่อก็คือโคดมหรือโคตมะเหมือนกันเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะพระองค์ก็ชื่อกัสสปะแล้วโคตก็กัสสปะเหมือนกันนี่ก็มีตัวอย่างที่ชื่อและนามสกุลเนี่ยซ้ำกันเนี่ยเราสืบค้นอย่างนี้แล้วก็อย่างรูปปั้นพระพุทธเจ้ามีผมไหมมีผมกันใช่ไหมเนี่ยมีผมเวลาเราเจอรูปปั้นพระพุทธเจ้าก็จะมีผมเป็นมวยใช่ไหมกดเป็นก้นหอยอะไรอย่างนี้นะแต่ปรากฏว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเรียกพระพุทธเจ้าว่าสมณะหัวโล้นเราก็สงสัยมาตลอดว่าจริงๆพระพุทธเจ้าก็คงจะปรงผมด้วยไม่ได้มีผมแต่อยากหาคำที่พระพุทธเจ้าตรัสเองโดยตรงว่าท่านเนี่ยปรงผมปรากฏว่าไปเจอในพระสูตรในบาลีใช้คำว่านิวุตตะเกโสในพระสูตรที่ตรัสกับภารัตวาชะพราหมณ์นะพระองค์ตรัสว่าพระองค์เนี่ยนะห่มสังคติมีผมอันถูกโกนแล้วคือนิวุตตะเกโสเกโสก็คือผมนิวุตตะก็คือโกนแล้วมีผมที่ถูกโกนแล้วออกจากปากพระเจ้าเลยอันนี้จากพระโอษฐ์เลยก็เลยเป็นตัวยืนยันได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรงผมด้วยเช่นกันนะก็จะสอดรับกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เรียกพระเจ้าว่าสมณะหัวโล้นนะอย่างเช่นภารัตวาชะเห็นพระศาสดาเดินมาแต่ไกลเรียกพระเจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถอยเรียก3แบบเห็นนะพระเจ้าตอบว่ายังไงพระเจ้าก็บอกภารัตวาชะที่เธอว่าเราว่าเป็นคนถอยเนี่ยคุณธรรมอะไรหรือที่ทำให้คนเป็นคนถอยไหนลองกล่าวมาสิคนถอยเขามีคุณสมบัติยังไงนะก็ถามภารัตวาชะตอบไม่ได้เห็นนะว่าคนอื่นว่าเป็นคนถอยแต่ไม่รู้ว่าคุณสมบัติยังไงพระเจ้าก็เลยบอกภารัตวาชะคนถอยมีอย่างนี้นะนี่บัญญัติออกมานะเป็น10คุณสมบัติเลยนะเนี่ยเราจะเจอพระสูตรเยอะมากเลยที่สมณพราหมณ์เนี่ยเรียกพระเจ้าว่าอย่างนี้เนี่ยการสืบค้นใช้หลักอย่างเนี้ยนะในการพิสูจน์ความจริงก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ทราบนะมีใครมีข้อสงสัยอย่างอื่นไหมเชิญนะเชิญนมัสการพระอาจารย์ครับได้บวชมาได้ยินได้ว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าผู้บวชเมื่อแก่เอาดีได้ยากครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ผมสงสัยว่าปัจจุบันเนี่ยพระหนุ่มก็มีปัญหาดูวิดีโอคลิปมั่งเป็นเล่นตะก้อมั่งดูวิดีโอโป้บ้างส่วนพระแก่ก็ตามที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเอาดีได้ยากอยากทราบว่าทำบุญกับพระหนุ่มและพระแก่อันไหนดีกว่ากันครับทำบุญกับพระหนุ่มหรือพระแก่ดีกว่ากันพระศาสดาตรัสบอก
อานิสงส์อย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแก่หรือหนุ่มเกี่ยวกับคุณธรรมนะพระองค์แบ่งว่า นัยยะของการทำบุญหรือการถวายทานแก่ผู้รับเนี่ยในเล่มหนังสือเล่มทานเนี่ยจะมีบอกว่าผู้ให้กับผู้รับเป็นภาพกว้างๆก่อนนะบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายไหมใช้วัดกันที่ศีลบริสุทธิ์ไหมสองฝ่ายเนี่ยผู้ให้บริสุทธิ์ไหมผู้รับบริสุทธิ์ไหมทานบริสุทธิ์4แบบนะบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายผู้ให้และบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายผู้รับไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายผู้ให้ก็ไม่บริสุทธิ์ผู้รับก็ไม่บริสุทธิ์ก็บกพร่องไปบริสุทธิ์อย่างละฝ่ายผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับไม่บริสุทธิ์นะผู้ให้ไม่บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์อย่างนี้ทีนี้มาดูฝั่งผู้รับนะฝั่งผู้รับเนี่ยแบ่งเป็นปาติปุคลิก14มีการให้โดยเฉพาะเจาะจง14แบบ14แบบไล่ไปอะไรตั้งแต่เดรัจฉานให้กับเดรัจฉานได้100 เท่าให้กับปุถุชนที่ทุศีลได้1,000 เท่าให้กับปุถุชนที่มีศีลได้100,000 เท่าให้กับบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามได้100,000 โกฏเท่านักบวชลัทธิอื่นเนี่ยที่เขาทำตนหลีกออกจากกามนะได้100,000 โกฏเท่าทำกับอริยบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลนับประมาณไม่ได้จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลขั้นที่สูงขึ้นไปเวลานับประมาณไม่ได้เนี่ยพระองค์มักจะใช้อุปมาเหมือนน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับได้ว่ากี่อาละหักกะกี่ลิตรเนี่ยนับไม่ไหวนะนั่นคือความมากของอานิสงส์ของบุญที่ได้ไม่เกี่ยวกับแก่หรือหนุ่มพระเจ้าประเสนที่โกศลเคยถามพระพุทธเจ้าว่าจะทำบุญที่ไหนพระเจ้าบอกว่าศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นแล้วที่ไหนได้มากล่ะพระเจ้าบอกต้องแยกอันนี้ต้องแยกนะศีลดีหรือไม่ดีทำกับผู้มีศีลได้มากทำกับผู้ทุศีลได้น้อยนะจากนั้นก็มาลงเรื่องปาติปุคลิก14แบบในบุคคลและ7แบบในสงฆ์นะทานที่ถึงแล้วในสงฆ์7แบบนะทำทานในภิกขุและภิกขุณีเมื่อผู้เจ้าเป็นประมุขสมัยผู้เจ้ายังอยู่ให้ทานกับภิกขุและภิกขุณีสงฆ์เมื่อผู้เจ้าปรินิพพานแล้วนะให้ทานในหมู่ภิกขุสงฆ์ให้ทานในหมู่ภิกขุณีสงฆ์นะพระเดียงสงฆ์ว่าในหมู่ภิกขุภิกขุณีสงฆ์ว่าขอได้โปรดส่งสงฆ์หรือภิกขุณีจำนวนเท่านั้นเท่านี้มาช่วยรับทานนี่ก็เป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์พระเดียงภิกขุสงฆ์พระเดียงภิกขุณีสงฆ์รวมแล้ว7แบบในปาติปุคลิก14ไล่มาถึงพระพุทธเจ้านะให้ทานกับพระพุทธเจ้านะไม่เท่าทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ได้มากกว่าและทานที่ถึงแล้วในสงฆ์พระองค์ก็แตกออกไปอีกว่าในอนาคตการจักมีภิกขุโคตรภูผู้มีความประพฤติเลวทรามนะมีศีลเป็นคนทุศีลด่างพร้อยมีผ้ากาสาวพัดพันคอทานที่ถึงแล้วในสงฆ์แม่นั้นก็มีผลมากมีอานิสงส์มากนะยังมีผลมากมีอานิสงส์มากอยู่ฉะนั้นในกรณีที่ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยกลับมีผลมากกว่าทานที่ให้แม้แต่กับพระพุทธเจ้าโดยตรงที่เป็นปาติปุคลิกทั้ง14แบบอย่างเนี้ยนี่ก็มีอีกหลายนัยยะนะคร่าวๆประมาณนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับแสดงว่าทำบุญดีที่สุดก็ทำบุญกับผู้มีศีลใช่ครับขอบคุณครับอีกนัยยะหนึ่งที่อยากให้ทราบต่อเนื่องกันอันนี้นะก็คือพระองค์ทรงยกตัวพระองค์สมัยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะรวยมากพระองค์แจกถาดเงินถาดทองเนี่ยแจกถาดเงินเต็มไปด้วยทอง 84,000 ถาดถาดทองเต็มไปด้วยเงิน 84,000 ถาด
ช้าง 84,000 ตัวม้า 84,000 ตัวรถนะข้าวน้ำผ้าไหลไปดุจกระแสน้ำนะพระองค์บอกว่าพระองค์นึกว่าได้ทำมหาทานชั้นเลิศแต่ทานครั้งนั้นสู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวยังไม่ได้นะนั้นเราให้ปริมาณมากก็จริงแต่คนที่มารับทานนั้นไม่เป็นผู้มีศีลเลยเป็นคนทุศีลนะสู้ให้โสดาบันรูปเดียวไม่ได้ให้โสดาบัน1 รูปสู้ให้โสดาบัน100 รูปไม่ได้คุณธรรมเท่ากันให้มากได้มากกว่าให้โสดาบัน100 รูปสู้ให้สกทาคามี1 รูปไม่ได้คุณธรรมต่างกันปุ๊บนี่100 เท่าตัวทันทีเลยแล้วก็ไล่100 เท่าตัวไปจนถึงอรหันต์ให้อรหันต์100 รูปสู้ให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวไม่ได้ให้พระปัจเจกพุทธเจ้า100 รูปสู้ให้สัมมาสัมพุทธะรูปเดียวไม่ได้นะแล้วให้สัมมาสัมพุทธะเนี่ยนะยังสู้สร้างกุฏิวิหารครั้งหนึ่งไม่ได้ให้สงฆ์ในทิศทั้ง4ได้ใช้สอยนะและการสร้างกุฏิวิหารเนี่ยให้สงฆ์เนี่ยสู้อะไรไม่ได้นะสู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไม่ได้นะการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสู้รักษาศีล 5ไม่ได้เพราะโยมศรัทธาแล้วแต่โยมไม่รักษาศีลก็ยังเท่านั้นแต่พอศรัทธาปุ๊บรักษาศีล 5ด้วยมีอานิสงส์มากกว่านะรักษาศีล 5สู้เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้มากกว่านะหรือเปรียบเหมือนน้ำนมโคหยด1 หยดกับน้ำนมโค100 หม้อโยมให้ทานเท่ากับ100 หม้อเนี่ยนะคนที่เจริญเมตตาชั่วน้ำนมโคหยดเดียวได้มากกว่านะเนี่ยแล้วการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอมสู้การเห็นความไม่เที่ยงการเจริญอนิจจสัญญาชั่วเวลาลัดนิ้วมือไม่ได้จบแค่ตรงนี้จบแค่โยมเห็นความไม่เที่ยงในชีวิตสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนโยมมีความมั่นใจเชื่อใจน้อมใจไปอย่างนี้มีอานิสงส์มากกว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเห็นนะดังนั้นอยากจะได้อานิสงส์มากเนี่ยโยมอยู่บ้านรักษาศีลนั่งสมาธิเห็นการเกิดดับนี่มหาศาลพระเจ้าเปรียบเทียบไว้ให้หมดเลยนะนี่เรื่องทานนะเรื่องทานสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสา